แซ่ตั้งจ้ามาทำไมก่อน มาทำไมก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเราเอาบอกตามตรงเพราะว่าเราต้องการ รับสมองที่รับสมอง จะบอกว่า เพิ่มเนื้อสมองของเรา ทำให้สมองเรามีรอยหยักบ้างเพราะจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันในงานของปักกิชาแนลทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นซีรีส์เนาะคราวนี้เนี่ยเรามาถึงชิ้นงานที่มันนอกเหนือจากความเป็นซีรีส์บ้างนะครับนั่นก็คือเราจะใช้ตัวอย่างหรือตัวต้นแบบครั้งแรกเนี่ยคือจากพิพิธภัณฑ์จากแซ่ตั้งซึ่งศิลปินของเราก็คือคุณจ่าแซ่ตั้งนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับแต่ว่าผลงานท่านยังอยู่นะครับแล้วก็รวมถึงตอนนี้เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์จากการสร้างของทายาทรุ่นหลานแล้วนะครับซึ่งทุกคนครับบอกก่อนนะอันนี้เป็น private museum เปิดเฉพาะวันอาทิตย์ที่ 2 และ 4 ของเดือนเท่านั้นแต่สามารถเข้ามาชมได้นะครับเข้ามาชมได้เริ่มจากที่เราคุยกันว่าอันนี้เป็น private museum นั่นหมายความว่าผลงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นผลงานของคุณจางแซ่ตั้งคนเดียวเลยครับแล้วก็นอกเหนือจากผลงานทางศิลปะแล้วเรามีเรื่องราวชีวิตตั้งแต่ต้นตอนแรกเลยครับว่ากว่าจะมาเป็นศิลปินเป็นมาอะไรแบบไหนยังไงอันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะอินเสิร์ตภาพให้ดูแล้วกันนะครับว่ายังไงบ้างแต่ว่าที่น่าสนใจมากๆคือว่าคุณจางแซ่ตั้งเนี่ยเป็นศิลปินนอกระบบเซลล์เลยเป็นเซลล์เลิร์นนิ่งนะครับนอกจากการเป็นเซลล์เลิร์นนิ่งแล้วยังเป็นเจ้าสำนักด้วย ถึงขนาดกับการตั้งนี่แหละครับว่าเป็นหอศิลป์กวีจากแซ่ตั้งในยุคสมัยที่ท่านยังอยู่โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นโดยบ้านท่านเด็กๆถ้าเจนซีคือสเลมากเอาดีๆเจนจะต้องอัลฟานะสเลมากแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเจนอย่างพวกเราอาจจะต้องคำใช้ว่าเจ๋งคือแบบมันวิเศษจริงๆครับเพราะว่าคนคนหนึ่งที่จะสามารถมีทักษะทางศิลปะในหลากหลายแขนงต้องพูดก่อนว่าหลากหลายแขนงมากเพราะว่าหนึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นเลยครับว่าผลงานศิลปะที่เป็นวิชวลเป็นยังไงผลงานที่เป็นโพเอตเป็นยังไงและนอกเหนือจากโพเอตเนี่ยนะครับมีการร่ายกวีด้วยนะคือถ้าไปดูแล้วจะมีการร่ายกวีนั่นหมายความว่าอะไรครับเป็นทั้งนักแสดงและนักดนตรีเพราะกวีใช้เสียงนี่คือความเท่มากๆของความเป็นศิลปินที่มีคุณลักษณะในทุกสาขาศิลปะโอ้โหอันนี้ถือว่าแบบไม่ธรรมดามากๆจริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นว่าช่วงเริ่มต้นงานของท่านเป็นยังไงบ้างนะครับจนกระทั่งท่านเห็นตัวตนของตัวเองแล้วว่าลักษณะงานที่มีเอกลักษณ์ของท่านมันมาจากแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นมีเซนมีพุทธมีหลักศาสนาเข้ามาผสมจะเห็นง่ายๆบาดเลยเพราะว่าเริ่มต้นจากการวาดภาพที่เหมือนมากเพราะว่ามีการให้ข้อมูลไว้ว่าการวาดภาพไม่ใช่แค่วาดให้มือแต่ว่าเราต้องมีภาพในนั้นและมีจิตวิญญาณในนั้นด้วยซึ่งหลักสำคัญเลยนะในแต่ละรูปครับธาตุที่พี่ป้อมหมายถึงคือดินน้ำลมไฟนี่คือองค์ประกอบหลักของแบบโอ้โหจะบอกว่าไงดีครับนี่คือรูปนะวิชวลมันเกิดคือรูปเนาะถ้าแปลคือวิชวลคือรูปเนาะนี่คือรูปขันจริงๆและนี่คือสิ่งที่คนลุกศิลปินท่านหนึ่งถ่ายทอดออกมาได้อย่างครบถ้วนจริงไปดูครับว่าเมื่อรูปครบมันสามารถสร้างวิญญาณของรูปได้ยังไงโอ้อันนี้ที่สุดเลยจนกระทั่งสามารถสร้างคาแรคเตอร์ของตัวเองได้แล้วหลังจากได้สร้างคาแรคเตอร์ปุ๊บจะมีผลงานที่มีปรัชญานะครับทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายรวมถึงวิธีการถ่ายทอดโอ้โหอันนี้ผมขออนุญาตเป็นแบบไม่บอกแล้วกันว่าใช้เทคนิคอะไรแบบไหนยังไงแล้วก็ตอนสุดท้ายเริ่มมาเป็นผลงานที่มันเป็นเซลฟ์และเป็นเซลฟ์พอร์เทรตอันนี้มีแง่งามมากๆในการสะท้อนความเป็นมนุษย์ที่สูงมากมันเป็นการตรวจสอบความเป็นมนุษย์ของตัวเราเองว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกอะไรเราเผชิญอยู่กับสถานการณ์อะไรภายนอกเรารู้สึกแบบนี้แต่ภายในเราเป็นแบบไหนแล้วเราจะถ่ายทอดภายในออกมาสู่วิชวลได้แบบไหนยังไงซึ่งจริงๆแล้วโดยรายละเอียดของงานนะครับเชื่อว่าต้องมาดูให้เห็นกับตาเนาะเพราะว่าเมื่อทุกคนมาเจอผลงานต้นแบบเนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับ
มาเจอผลงานต้นแบบแล้วจะรู้สึกจริงๆครับว่าผลงานศิลปะมันกระทบความเป็นมนุษย์อย่างไรนะครับ จิตเรื่องนี้ แน่นอนแล้วก็วิธีการคิดวิธีการทำงานเทคนิคการสร้างผลงานอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหมันตอบจริงๆครับมันตอบความเป็นมนุษย์จริงๆแล้วก็ตอบความยิ่งใหญ่ของศิลปะที่มีอยู่ในตัวมนุษย์คนหนึ่งได้เลยเนาะอย่างงานเนี่ยครับอ่ะเทคนิคไหม คือให้ข้อมูลนิดนึงก่อนที่เนี้ยมันเป็นเซสชันที่เขาบอกข้อมูลคือบอกว่าเป็นภาพที่วาดได้ยากคือใช้พลังงานชีวิตสูงฉะนั้นทำช่วงประมาณ10 ปีของชีวิตเขาแล้วแต่ละภาพเนี่ยก่อนว่ามันจะต้องมีการนั่งสมาธิข้อมูลยกตัวอย่างเช่นถังสีที่เอามาวาดเนี่ยนะเป็นสีจากสีคาเรือด้วยความที่คุณจักรเขาเป็นค่อนข้างจะรักยากฉะนั้นการที่จะไปซื้อสีมันแพงๆเป็นไปไม่ได้สีพวกนี้มาแล้วก็จะเอาจุดคนจนจิตรวมปุ๊บวาดปึ๊บวันเดียวเสร็จวาดเสร็จแล้วพักไปเลยวันประมาณนั้นซึ่งในมุมของเรามองว่าภาพมันสะท้อนมากกว่าชีวิตมันสะท้อนถึงจิตเขาตอนนั้นว่ามันเกิดขึ้นอะไรในสภาวะอารมณ์ตอนนั้นที่ถ้ามองอย่างเมื่อกี้นะที่แพนไปจะเห็นว่าเริ่มจากสีดำเริ่มมีสีขาวปนแต่ในความสีดำมันก็วนเวียนแหวกว่ายอยู่ในสีขาวจนกระทั่งกลับมาที่ภาพขาวอันนี้คือมองในมุมของสภาวะจิตคนที่มันมีกิเลสลุ่มหลงกับความสะอาดเบื้องลึกของความที่จิตมันควรจะสะอาดยังไงแล้วในที่นี้มันเห็นการเริ่มต้นของความจิตสกปรกไปจบที่จิตใสสะอาดประมาณนั้นในมุมบำนาว่ามันสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นเมื่อเรามองเห็นมันเรารู้สึกว่าโอ้โหเขาไปดีมากอันนี้เป็นการตีความส่วนตัวนะต้องบอกก่อนเพราะว่าจริงแล้วคืออย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อผลงานศิลปะมันกระทบกับความเป็นมนุษย์นั่นหมายความว่าทุกคนที่มาเจอกับผลงานต้นแบบเนี่ยสามารถรู้สึกได้เองเป็นปัจเจกแน่นอนนะครับกับความรู้สึกนั้นแล้วก็จริงๆแล้วผลงานแบบนี้อยากให้ทุกคนมาดูจริงๆอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆเพราะว่ามันมีทั้งผลงานของเขาเองและวิธีการจัดวางของทายาทเขาที่สร้างให้บรรยากาศของงานเนี่ยมันดูแล้วรู้สึกสัมผัสอะไรได้มากกว่าการที่มาดูชิ้นงานอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกับโซนต่อไปที่อันเนี้ยผลงานแบบนี้เจอต้องเรียกว่าอะไรเป็นผลงานชิ้นเอกครับเพราะว่าเจอในแทบจะทุกสื่อและมีจำนวนมากที่สุดของการค้นเจอในของพิพิธภัณฑ์จางแซ่ตั้งเดี๋ยวเราไปดูและนี่คือรูปที่เราพูดถึงครับรูปที่มีการพูดถึงมากที่สุดของผลงานของจางแซ่ตั้งนะครับอันนี้ต้องประกอบไปด้วยผลงานศิลปินบริบทของศิลปินนะครับซึ่งในช่วงนั้นงานมันสะท้อนสภาวะเหตุการณ์ของสังคมเกิดขึ้นในยุคนั้นจากภาพนี้ถูกเอาไปโชว์ตอนช่วง14 ตุลาคมโอ้มันที่สุดเลยครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเซสชันที่2เนาะเซสชันที่เป็นการเรียนรู้ตัวเองอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับจะเป็นเรื่องเซลฟ์พอร์เทรตเยอะมากนะครับแล้วก็รูปนี้จะเป็นรูปที่นอกเหนือจากการเป็นเซลฟ์พอร์เทรตแล้วเนี่ยยังเป็นรูปที่อยู่ที่การตีความเนาะส่วนตัวพี่รู้สึกแบบว่าการที่ตาบอดมือขาดมันตอบบริบทของชิ้นงานได้อย่างมหาศาลมันตอบความเป็นมนุษย์ว่าเรามองเห็นอะไรเราไม่อยากมองเห็นอะไรเราทำอะไรได้แล้วเราไม่อยากทำอะไรอันนี้พี่ว่าส่วนตัวพี่นะต้องมาดูชิ้นงานแล้วก็มาดูแบบคือพี่จะขอไม่ขอพูดถึงเทคนิคที่เขาใช้นะครับแต่แค่การตีความจากภาพที่เห็นแค่นี้ก็มากมายแล้วมีคุณค่ามากพอที่จะขับรถมาถึงสาย5นะพุทธมณฑลสาย5นะครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์จางแซ่ตั้งนะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสาย5นะทุกคนมันอย่างที่บอกเนาะนอกเหนือจากเป็นศิลปินแล้วท่านยังเป็นกวีด้วยแล้วท่านเป็นกวีแล้วท่านยังร่ายกวีด้วยนั่นหมายความว่าความเป็นศิลปินครบองค์มากแล้วเจอผลงานศิลปะจากศิลปินที่มีทักษะครบลูกขนาดนี้จะไม่มาลองสัมผัสสักครั้งนึงเลยหรอครับลองดูไหมครับเปิดทุกวันอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนนะครับถ้าอยากมาติดต่อได้เลยเดี๋ยวขึ้นที่อยู่ของพิพิธภัณฑ์ไว้ให้รวมถึงตัว
IG นะครับ ดูแล้วมาพูดมาคุยกันว่า มาแล้วเห็นผลงานของจางแท้ตั้งแล้วรู้สึกยังไงวันนี้เป็นไงปากอีออนทัวร์ แล้วมาแบบหนัก หนักๆแล้วโหเจอหนักมากเพราะว่าพอเจอแล้วมันกระแทกมากนะ ใช่ ทั้งผลงานที่เราไปพาไปชมเมื่อก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ผลงานสุดท้าย ไม่ใช่หมายผลงานสุดท้ายนะหมายความว่าณตอนนี้ที่เราถ่ายรูปสุดท้ายของผลงานสุดท้ายออนสื่อนะแต่จริงๆแล้วชิ้นงานสุดท้ายจะเป็นชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับพี่พระจากแท้ตั้งครับผมวันนี้พวกเราปากชาแนลต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับหวังว่าน่าจะเป็นหนึ่งในอินสปิเรชันที่จะทำให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสกับงานของจางแท้ตั้งได้ และศิลปะแขนงอื่นๆนอกจากซีรีส์ที่เราทำ โอเค คือมันเป็นศิลปะที่มันต้องมาดูเป็นซีรีส์อ่ะ อืม เพราะภาพที่อยู่ในทั้งหมดเนี่ยถ้ามาดูแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน ก่อนจะไปนะบอกตามตรงนะครับ ต่อให้คุณภาพของกล้องที่ใช้ถ่ายดีแค่ไหนก็ตามแต่ ไม่สามารถสร้างความรู้สึกได้เท่าการมองเห็นด้วยตาเนื้อและก็ยืนสัมผัสความรู้สึกของพลังงานของชิ้นงานศิลปะได้ด้วยตัวเองแน่นอน วันนี้พวกเราสองคนจะหมดเวลากันแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับบาย